1 ทุ่มแล้วก็ที่ไทยน่าจะยังไม่6 โมงเย็นเดี๋ยวตอนกลางคืนน่าจะไปเดินเล่นถนนหนานจิ้งลู่หนานจิ้งเฉยๆหรือหนานจิ้งลู่นี่แหละอีกรอบนึงนะคะที่เซี่ยงไฮ้ไปตอนคืนวันแรกที่มาถึงก็คือไม่ได้ซื้ออะไรแล้วก็วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะซื้ออะไรไหมเพราะว่าเป็นคนชอบขนมก็เลยส่วนใหญ่จะซื้อแต่ขนมเต็มไปหมดชอบโรงแรมนี้ตรงที่แบบหน้าต่างมันอย่างนี้เลยนะคะได้เห็นวิวบ้านวิวเมืองบรรยากาศดีทุกครั้งเราก็จะถ่าย2 รอบเพราะเราทำคลิปแนวนอนด้วยไว้ลง YouTube แล้วเราก็ทำคลิปแนวนี้ไว้ลงแนวตั้งไว้ลง TikTok แนวนอนไว้ลง YouTubeนี่อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะทุกคนเห็นไหมมาซูมให้ดูปุ๊บดูสวนเยอะก็เดี๋ยวคืนนี้ถ้าไปเดินอาจจะถ่ายคลิปเพิ่มเพราะรอบที่แล้วถ่ายคลิปได้นิดเดียวก็เดี๋ยวเอามารวมกันแล้วค่อยลงนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเซี่ยงไฮ้